นายวลาดิเมียร์ พิคูโซผู้ก่อตั้งสำนักงานจัดซื้อด้านกลาโหมของยูเครนและยังเป็นรองผู้อำนวยการของหน่วยงานดังกล่าวให้สัมภาษณ์กับ The Times สื่อของอังกฤษว่าสิ่งที่ทำให้ยูเครนเริ่มมองหาอาวุธที่ไกลออกไปก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าในช่วง 2-3 เดือนแรกของความขัดแย้งอาวุธที่ใช้โดยกองทัพของประเทศมีเพียง 60% เท่านั้นที่ได้รับการจัดหาจากชาติตะวันตกขณะส่วนที่เหลือนั้นยูเครนต้องซื้อผ่านช่องทางอื่นสำหรับหน่วยงานดังกล่าวนี้ก่อตั้งขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 2022 โดยการได้รับเงินทุนจากงบประมาณด้านกลาโหมของยูเครนมีเป้าหมายที่จะจัดหาอาวุธให้กับกองทัพมากขึ้นซึ่งทางหน่วยงานก็ได้ทำการสำรวจไปทั่วโลกเพื่อหาอาวุธที่ไม่ได้อยู่ในประเทศในเครือนาโต้รวมถึงอาวุธในยุคโซเวียตด้วยอย่างไรก็ดีพิคูโซพบว่าตลาดเหล่านั้นมักจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพ่อค้าคนกลางและนักเก็งกำไรซึ่งจะทำให้ข้อตกลงบางอย่างผิดกฎหมายรวมถึงต้องจ่ายเงินเพิ่มให้กับนักเก็งกำไรเพื่อซื้ออาวุธที่สำคัญด้วยทั้งนี้พิคูโซเล่าว่าทางหน่วยงานพยายามที่จะขอซื้อกระสุนจากประเทศที่ถูกห้ามส่งออกอาวุธซึ่งในช่วงแรกยูเครนได้รับการปฏิเสธอย่างเด็ดขาดแต่จากนั้นยูเครนก็ได้รับโทรศัพท์พร้อมกับคำแนะนำว่าทางยูเครนต้องทำจดหมายแสดงเจตจำนงไปยังบริษัทที่เป็นคนกลางแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วต้นทางที่แนะนำนี้ก็จะได้รับอนุญาตให้ส่งอาวุธชุดนี้ไปยังยูเครนทันทีอย่างไรก็ดีตนไม่ได้ระบุชื่อประเทศใดโดยเฉพาะออกมาแต่ในหลายประเทศการคอร์รัปชันของพวกเขาคือพันธมิตรของยูเครนโดยในประเทศเหล่านี้บางครั้งเราก็ต้องทำในสิ่งที่กฎหมายของประเทศเหล่านั้นห้ามไว้นอกจากนี้พิคูโซยังเปิดเผยด้วยว่ายูเครนใช้เครือข่ายเจ้าหน้าที่และหน่วยข่าวกรองตะวันตกเพื่อสอดแนมหาอาวุธในตลาดสีเทาและลักลอบขนอาวุธออกมาจากประเทศที่ปฏิเสธการจัดหาแบบโดยตรงไปยังยูเครนด้วยซึ่งสิ่งนี้มักจะนำไปสู่สงครามราคาและทำให้ห่วงโซ่อุปทานขยายออกไปทั้งนี้ตามแหล่งข่าวของ The Times ระบุว่าราคาของอาวุธสำคัญบางอย่างในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นถึง6 เท่านับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นพิคูโซยังบอกอีกด้วยว่างบประมาณของยูเครนและความช่วยเหลือจากตะวันตกนั้นไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมความต้องการของกองทัพโดยตามการคำนวณล่าสุดนั้นนับตั้งแต่เริ่มต้นความขัดแย้งจนถึงปัจจุบันสหรัฐสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปได้ร่วมกันให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนไปแล้วเป็นมูลค่าประมาณ 72,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้ยังมีอีก 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่กำลังทยอยเข้ายูเครนหลังสภาคองเกรสผ่านมติดังกล่าวขณะที่ประเทศนาโต้นั้นยังอยู่ในการพิจารณาที่ว่าจะให้เงินทุนแก่ยูเครนเพิ่มอีก 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ซึ่งยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นจากการประชุมล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาถึงต้นทุนในปัจจุบันยูเครนจำเป็นต้องมีเงินทั้งหมดสูงถึง 800,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในความขัดแย้งซึ่งยูเครนก็ระบุมาด้วยว่าที่ผ่านมาประเทศนาโต้ไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเพียงพอเลยขณะที่ในการประชุมสุดยอดสันติภาพในเมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นางกัมมาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐประกาศว่ารัฐบาลสหรัฐเตรียมให้ความช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมอีกราว 1,500 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 50,000 ล้านบาทโดยเน้นไปที่การให้ความช่วยเหลือพลเรือนสร้างความมั่นคงในภาคพลังงานและสถานการณ์มนุษยธรรมในยูเครนซึ่งต่อสู้สงครามกับรัสเซียมานานกว่า 2 ปีแล้วขณะที่สำนักงานรองประธานาธิบดีสหรัฐจะมอบเงินช่วยเหลือดังกล่าวรวมไปถึงเงินอีก500 ล้านดอลลาร์หรือ 18,000 ล้านบาทสำหรับช่วยเหลือด้านภาคพลังงานและโยกย้ายงบประมาณ324 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 12,000 ล้านบาทที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ช่วยด้านการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานฉุกเฉินและสิ่งจำเป็นอื่นๆในยูเครนนอกจากนั้นยังมีงบประมาณอีก379 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 14,000 ล้านบาทสำหรับการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้คนนับล้านที่ได้รับผลกระทบจากสงครามในยูเครนทางจัดหาอาหารบริการสุขภาพที่พักชั่วคราวน้ำดื่มบริการสุขอนามัยและความสะอาดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ